เพราะรถ1คันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนทุกคนสวัสดีครับ KSL Daily Skill มาพบกับทุกท่านโดยผมเขมรัตน์ สุธรรมวาทวันนี้เราอยู่กับ Suzuki Next Crossover พูดถึงรถเล็กรถจักรยานยนต์ที่สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยรถจักรยานยนต์ที่ส่วนใหญ่ใช้ประจำบ้านจัดว่าเป็นตลาดใหญ่เพราะว่าเป็นรถคันแรกๆเลยนะครับที่จะต้องซื้อไว้ประจำครอบครัวเนื่องจากมันขนาดเล็กนะครับราคาไม่แพงนะครับค่าใช้จ่ายดูแลน้อยแล้วก็การใช้สอยเนี่ยสามารถครอบคลุมการใช้งานที่หลากหลายได้จึงทำให้ทุกค่ายผู้ผลิตเนี่ยเขามีรถในประเภทนั้นอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะครับผมพามาดูความแปลกความแหวกของค่าย Suzuki ครับ Suzuki มีรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นกันแต่ Suzuki เพิ่มทางเลือกสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่ต้องการความแตกต่างนะครับในการใช้งานโดยเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ใช้งานในบ้านในชีวิตประจำวันใช้ง่ายประหยัดสะดวกแต่ยังสามารถใช้เป็นรถเพื่อการสันทนาการหรือใช้ในสภาวะเส้นทางที่ยากลำบากได้ดีกว่ารถประจำครอบครัวรุ่นอื่นๆที่วางจำหน่ายกันนะครับซึ่ง Suzuki เนี่ยเขามีรถออโตเมติกที่เป็นรถครอบครัวอยู่แล้วคือ Suzuki Next นะครับก่อนจะพัฒนามาเป็นตัวนี้นะครับมีคำต่อท้ายด้วยนะครับ Suzuki Next Crossover ครับซึ่งชื่อท้ายของเขาเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกหรือเกินว่าเจ้า Suzuki Next ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเขาสามารถที่จะพาเราไปได้ในภูมิประเทศที่มันไกลกว่ายากกว่าลำบากกว่าสวยงามกว่าอย่างที่ผมพาทุกท่านมาอยู่ณจุดชมวิวตรงนี้ผมขี่ Suzuki Next Crossover เนี่ยขึ้นมาในทางที่เป็นทางดินนะครับแล้วก็ขึ้นภูเขามานะครับใช้กำลังของเครื่องยนต์แล้วก็ใช้ประสิทธิภาพของช่วงล่างกันสะเทือนบิดฝ่าเส้นทางที่เรียกว่าทุรกันดารเนี่ยขึ้นมาจนถึงจุดนี้จุดที่รถวิบากทั้งหลายนิยมขี่ขึ้นมาชมวิวรับลมซึ่งแน่นอนว่าเส้นทางไม่ง่ายนะครับแต่ว่าผมมาเพื่อที่จะทดสอบสมรรถนะของ Suzuki Next Crossover คันนี้ว่าเขาจะมาได้ยากง่ายแค่ไหนมันเป็นความเฉพาะตัวที่เหนือชั้นกว่าหลายๆรุ่นจริงๆมาว่าด้วยเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ Suzuki Next Crossover นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 จังหวะ Single Overhead Camshaft นะครับที่มีปริมาตรความจุเพียง 112.8 ซีซีแต่ว่าข้างรถเนี่ยเขาก็จะบอกไว้ให้เป็นพิกัดที่จำง่ายว่า115นะครับ115แต่ว่าซีซีจริงคือ 112.8 นะครับลูกสูบโต51มิลระยะชักยาว 55.2 มิลนะครับเป็นระยะชักที่ยาวกว่าความโตของลูกสูบอันนี้เดี๋ยวมีทีเด็ดมาบอกกันระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับซึ่งก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ Suzuki เรียกว่า SEP Suzuki Eco Performance นะครับฉะนั้นมันเลยทำให้รถคันนี้เป็นรถที่ได้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ที่ดีในขณะที่มีอัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ไม่ได้ดุดันหรือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนั่นเองครับซึ่งจากการทดสอบนะที่เขาอ้างอิงมาเนี่ยเขาเคลมว่าในห้องทดสอบเนี่ยมันสามารถทำได้ถึง50กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ว่าในสภาพการใช้งานจริงที่ผมขับขี่จากในตัวเมืองออกมาที่ต่างจังหวัดเนี่ยออกมาเที่ยวอย่างนี้เนี่ยมันกินเท่าไหร่นะครับอันนี้ไปวัดกันที่หัวจ่ายผมทำเอามาฝากทุกท่านครับไปดูกันครับทดสอบระยะทางหาอัตราสิ้นเปลืองนะครับของ Suzuki Next Crossover นะครับขี่มาแล้ว130กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะเห็นนี่สัญลักษณ์รูปปั๊มเนี่ยกระพริบจะบอกว่ามันกระพริบมาตั้งแต่ตอนที่เลขทริปตรงเนี้ยอยู่ที่120กิโลเมตรนะครับด้วยความเร็วในการเดินทางนะครับก็คือ80-90กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมาแบบตึงๆไหลๆตามสภาพจราจรครับซึ่งถังน้ำมันของ Suzuki Next Crossover นะครับก็จะมีความจุอยู่เพียงแค่ 3.6 ลิตรนะครับถังไม่ได้ใหญ่เลยไม่ได้จุเยอะแต่ด้วยความที่เขามีอัตราบริโภคที่ประหยัดมากนั่นทำให้1ถังเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลเกินกว่า120กิโลเมตรคอนเฟิร์มครับ
ระบบขับเคลื่อนนะครับก็จะเป็นสายพาน V-belt นะครับรูปแบบยอดนิยมของรถจักรยานยนต์ออโตเมติกเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันนะครับเริ่มในการบิดกุญแจที่สวิตช์กุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบเสียบนี้เลยนะครับเรียบง่ายมากนะครับกุญแจบิดขวามีอยู่ล็อกเดียวนะครับก็คือบิด1ปั๊บนะครับไฟหน้าจะติดสว่างเลยพร้อมกับไฟท้ายนะครับจากนั้นบีบเบรกครับเบรกหน้าหรือเบรกหลังก็ได้นะครับกดปุ่มสตาร์ทเครื่องดูที่มือผมนะครับเห็นไหมครับนี่คือ One Push Start นะครับยังเป็นเทคโนโลยีที่ซูซูกินำมาใช้นะครับก็คือเรากดแล้วปล่อยเลยนะครับกดทีเดียวแล้วปล่อยไม่ต้องกดแช่จนกระทั่งเครื่องติดนะหลังจากนั้นเนี่ยคำสั่งที่สั่งให้มอเตอร์สตาร์ททำงานเนี่ยมันก็จะยังคงอยู่แล้วก็สั่งให้มอเตอร์เนี่ยขับเครื่องยนต์จนกระทั่งติดเดินเบาอย่างที่ได้ยินกันตอนนี้นะครับแล้วสังเกตไหมครับว่าขณะสตาร์ทเนี่ยมันมีเสียงมอเตอร์สตาร์ทด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะแต่ว่ายังมีมอเตอร์มาใช้ในการสตาร์ทอยู่นะครับนั้นจะยังได้ยินเสียงการทำงานของมอเตอร์ที่เราคุ้นเคยทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องยนต์ครับสำหรับการดับเครื่องยนต์นะครับมีวิธีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือบิดกุญแจกลับมาทางซ้าย1รอบกุญแจเขาเรียบง่ายจริงครับคือบิดขวา1แล้วก็บิดซ้าย1บิดซ้ายทำอะไรบิดซ้ายล็อกคอครับล็อกคอก็แน่นอนต้องบิดคอมาทางซ้ายนะครับนี้ก็จะต้องกดเข้าไปแล้วก็บิดซ้ายนะครับต้องกดก่อนหน้าถึงจะบิดซ้ายได้นะครับจากนั้นพอคอถูกล็อกเรียบร้อยเราก็ดึงกุญแจออกมานะครับจะปิดม่านไม่ปิดม่านก็ตามสะดวกเลยนะครับเวลาที่จะปลดล็อกคอก็ใช้กุญแจเนี่ยครับเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็กดสุดหมุนขวากลับมาที่ล็อกของออฟนะครับล็อกกึ่งกลางนะก็จะปลดล็อกคอเรียบร้อยนะครับกุญแจมีแค่นี้ไม่มีอะไรซับซ้อนส่วนเรื่องของการเปิดเบาะนะครับจะต้องใช้กุญแจเนี่ยเสียบด้านซ้ายของตัวรถนะครับมุมที่เราคุ้นเคยกันมาแต่ไหนแต่ไรนะใต้เบาะเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ตอนนะแบ่งครึ่งๆเลยด้านท้ายเนี่ยจะเป็นถังน้ำมันนะครับส่วนตอนหน้าเนี่ยก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับจะเป็นช่องเก็บของที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมไม่ใหญ่มากนะครับสามารถใส่ของจุกจิกได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ที่ตอนหน้าเลยเนี่ยมันจะมีที่จัดวางเครื่องมือประจำรถนะครับซึ่งก็จะมีมาไม่เยอะนะครับมีบล็อกแล้วก็ไขควงแบบ2หัวมาให้เท่านั้นเองนะครับพูดถึงเรื่องของสเปคแรงดันลมยางนะครับSuzuki Next Crossover เนี่ยจะมาติดที่ด้านในของเบาะนะครับกำหนดเอาไว้ที่ข้างหน้า29ข้างหลัง33หน่วยเป็น PSI ครับเบาะให้มาแบบสีทูโทนมีโลโก้ Suzuki เท่มากนะครับสีใช้เป็นเทาดำครับผมมีลายกันลื่นนะครับมีลายกันลื่นและเป็นชิ้นเดียวแต่ว่า2สเต็ปนะสเต็ปของผู้ขับขี่เนี่ยก็จะต่ำลงมานะครับไม่ได้กว้างมากนะเบาะของ Suzuki Next Crossover เนี่ยจะดูเป็นทรงแคบยาวซะมากกว่านะครับทรงนี้จะบอกว่าวัยรุ่นยุค 90 คุ้นเคยมากมันคือทรงที่มีมาในรถสไตล์ที่เรียกว่าสปอร์ตแฟมิลี่หรือรถกระเทยในยุคนั้นนะครับจะใช้เบาะทรงนี้แหละนะครับเห็นปุ๊บนี่จะคุ้นเลยนั่งลงไปนี่อารมณ์หวานๆกลับมานะครับซึ่งความแข็งของเบาะก็พอประมาณนะไม่แย่ไม่เด่นนะครับอยู่กลางๆนะครับการทำงานของเครื่องยนต์ผมถือว่าเป็น1จุดเด่นเลยของเครื่องยนต์ลูกนี้เอาจริงๆคือผมเห็นสเปคครั้งแรก115แต่พอไปดูสเปคชีท112.8เฮ้ยทำไมให้ซีซีมาน้อยจังแล้วออกตัวมาเป็น crossover มัน cross แค่ตัวหนังสือหรือเปล่าผมเห็นซีซีเห็นอะไรคือเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เครื่องยนต์เขาเริ่มต้นกันที่125ไปแล้วนะครับแต่ยังมี115หลงเหลือมาแล้วระบายความร้อนด้วยอากาศอีกนะครับซึ่งผมแหมมันก็อดคิดไม่ได้เนาะแต่เซอร์ไพรส์แรกเลยที่ผมเจอคือเรื่องของ power ของเครื่องยนต์นี่แหละครับ Suzuki Crossover ไม่ใช่รถที่เปิดหัวคันเร่งแล้วทำให้สะดุ้งจนแบบว่าต้องระวังแต่กลายเป็นว่าออกรถครั้งแรกเนี่ยเขาจะออกตัวเนียนๆมาเลยนะคือเราพยายามบิดแหละแต่มันไม่ได้พุ่งไงไม่ได้พุ่งกระชากถามว่ายานไหมมันไม่ถึงกับยาน power มันมีให้รู้สึกตามมือได้เลยแหละแต่มันจะมาแบบเนียนๆก่อนนะครับขี่ในเมืองขี่ง่ายนะครับเปิดปิดคันเร่งเนี่ยไม่ต้องระวังมากนะครับถือว่าตอบสนองอยู่ในระดับดีนะครับไม่ได้แย่ไม่ได้ยานแต่ก็ไม่ได้กระชากจนกระทั่งต้องระวังนะแต่จุดเด่นจริงๆของเขาเลยเนี่ยคือเครื่องยนต์ของ Suzuki Next Crossover เนี่ยเป็นเครื่องที่ยิ่งรอบสูงยิ่งดันครับอัตราเร่งไม่มีหายยิ่งขี่ยิ่งตึงนะครับ
ขี่ความเร็วท้ายของเขาเนี่ยมันจะไปอยู่แถว110ประมาณนั้นนะครับ120มีให้เห็นและช่วงที่คันเร่งเกือบจะ 100% เนี่ยเชื่อไหมว่าเราสามารถเติมคันเร่งเพื่อแซงได้ผมสามารถเร่งเครื่องเพื่อแซงได้แบบมั่นใจมากๆอันนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากว่าเฮ้ยมันโหออกตัวก็ดูธรรมดานะตอบสนองก็เนื้อคันเร่งมาแหละมีประมาณนึงนะครับแต่พอรอบเครื่องยนต์มันสูงขึ้นที่ความเร็ว70-80ไปแล้วเนี่ยประมาณนี้นะจนถึง100กว่าเนี่ยโอ้โหยิ่งบิดยิ่งมันอ่ะคือมันไม่ใช่ตีนปลายแบบม้าผอมมันเป็น power ที่ดันท้ายแบบม้ามีกำลังพร้อมถีบพร้อมทะยานนะครับปิดนิดนึงเปิดใหม่พุ่งเลยนะครับคันเร่งไว้สัก 70-80% ถ้าต้องการบิดเพิ่มมันดันทันทีเลยแล้ว power ของเขาเนี่ยมาแบบเรารู้สึกตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยมีในมือนี่เป็นความสนุกของเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับแต่ที่มันสวนทางกันก็คืออะไรคือเสียงเครื่องยนต์มันเป็นเสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มแน่นเนียนหูสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยมันดังแค่เสียงมอเตอร์นะแต่เสียงเดินเบาไปจนกระทั่งถึงเสียงของการบิดคันเร่งเนี่ยมันจะบอกว่าไงดีมันเหมือนเครื่องที่แทบจะไม่มีเคลียร์แลนซ์ไม่มีระยะห่างของชิ้นส่วนเลยคือเสียงมันแน่นไปหมดเลยเหมือนชิ้นส่วนทุกอย่างมันถูกฟิกซ์มาให้อยู่ในระยะที่แบบทำงานได้พอดีแล้วไม่มีเสียงกึกกักจึกจักอะไรเลยนะต่อให้ขี่มีความเร็วนะครับมันก็ไม่ได้มีเสียงดังรบกวนเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดอันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบนะคือเสียงไม่ได้รบกวนแต่ power มีเพิ่มขึ้นให้ตลอดตามความเร็วรอบที่เราใช้เพิ่มขึ้นครับอันนี้มาดูเรื่องของมิติตัวรถกันบ้างนะครับ Suzuki Next Crossover เป็นรถ Automatic Crossover นะเขาเรียกแบบนี้นะว่า Automatic Crossover ที่มีน้ำหนักเบาเพียง94กิโลกรัมตอนแรกผมจับรถผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการวางตำแหน่งแฮนเดิลแล้วก็เป็นปกติของรถจักรยานยนต์ออโตเมติกอยู่แล้วที่น้ำหนักส่วนใหญ่จะไปอยู่ตอนล่างของตัวรถนะครับนึกออกไหมจากสภาพที่เครื่องยนต์มันอยู่ต่ำเนาะเป็นชุดเดียวกับล้อหลังเนี่ยก็คิดว่ามันคงปกติแหละนะแต่พอไปดูในสเปคแล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นรถที่เบาจริงนะไปดูแล้ว94กิโลเองถือว่าเบาจัดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของมิติของรถเนี่ยคือบอดี้ที่มองจากด้านบนเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากเบาะเนี่ยเชฟของเบาะเนี่ยบางนะครับแต่ว่าบอดี้ที่คลุมทับเครื่องยนต์ในตอนกลางของรถเนี่ยก็จะมีความกว้างเป็นปกตินะเรามาลองมานั่งกันดูว่ารถคันนี้ให้ความรู้สึกอย่างไรนะครับนี่ครับความสูงของเบาะนะครับไม่มากครับนี่ผมสูง165ดูนะผมนั่งเต็มก้นเลยนะดูเท้าผมวางถึงพื้นไปแบบลงส้นได้เลยแล้วก็การวางคอนโซลเนี่ยเขามีระยะของหัวเข่าเอาไว้ให้แบบเหลือเฟือคือไม่ต้องกลัวชนเขามีระยะให้เราวางขาได้แบบกว้างขวางเหลือเฟือต่อให้มีช่องเก็บของที่ด้านหน้านะครับซึ่งช่องเก็บของที่ด้านหน้าเนี่ยผมเจอว่ามันแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือก้นของหลุมเนี่ยมันเป็นผิวเรียบคือเราสามารถใส่ขวดน้ำลงไปแล้วมันไม่ตะแคงเห็นไหมถ้าเป็นหลายๆรุ่นเขาจะให้ความเอียงของช่องเนี่ยมันล็อกขวดเอาไว้แต่ใน Suzuki Next Crossover ครับผมซื้อน้ำดื่มระหว่างเดินทางแล้วผมก็วางเอาไว้อย่างเงี้ยวางไว้เนี่ยแต่วางอีกด้านนึงนะด้านขวาเนี่ยมันจะติดรูกุญแจนิดนึงด้านซ้ายเนี่ยมันจะโล่งเลยเราสามารถวางเอาไว้แล้วผมขี่เดินทางได้โดยที่มันไม่ไปไหนเลยเพราะว่ามันอยู่ในเซ็นเตอร์ไงขวดมันตั้งตรงนะครับแล้วก็พอมีน้ำหนักถ่วงอยู่ด้านล่างนิดนึงเนี่ยแค่นั้นแหละมันอยู่ของมันอย่างนั้นเมื่อกี้ผมขี่ขึ้นเขามาผมก็เอาวางไว้อย่างนี้แหละมันก็กระเด้งดึงดังไปแต่มันก็ไม่หล่นไปไหนเอาง่ายๆว่าถ้าเราไปพักกลางทางระหว่างทางแล้วเราซื้อน้ำดื่มขวดหนึ่งระหว่างพักนะดื่มไปมันก็ต้องมีวางบ้างอะไรบางทีมันหาที่วางยากนะบนตัวรถเนี่ยนะครับวางบนเบาะมันก็เอียงนู่นนี่ไหลไหมหล่นไหมนะครับ Suzuki Next Crossover เนี่ยผมว่าเขาดีเทลตรงนี้ใช้ได้เลยคือเราสามารถที่จะพักขวดหรือกระป๋องเนี่ยวางในช่องเก็บโดยที่ไม่เอียงไม่ไหลไม่ล้มนี่เป็นรายละเอียดที่ดีมากๆนะครับซึ่งนอกจากที่วางขวดเนี่ยที่คอนโซลเนี่ยเขาก็จะมีตะขอเกี่ยวของมาให้ด้วย1จุดตรงกลางเลยนะครับที่วางเท้ากว้างมากและเป็นพื้นเรียบประโยชน์ของมันได้เต็มเลยคือเวลาที่เราขนของมันวางได้และตลอด
ระยะทางที่ผมขี่มาผมรู้สึกว่าการวางเท้าไม่แย่ต่อให้มันไม่มีระยะยันไปข้างหน้าแล้วก็ไม่มีเศษเอียงที่รองรับเท้าแต่ความกว้างของเขาอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันวางเท้าได้สบายนะครับแฮนเดิลมาเป็นแฮนด์เปลือยนะครับทรงยกสูงขึ้นมาแรกมองด้วยสายตาผมคิดว่าโหมันสูงจังเลยมันน่าจะขี่แบบไหนเนี่ยฟีลลิ่งมันจะเป็นยังไงนะมันจะลอยไหมนะมันจะบังคับหน้ายากไหมนะแต่พอได้ขี่มาจริงๆเนี่ยความสูงของแฮนเดิลบาร์ไม่ได้เยอะครับเพราะว่าแผงคอมันอยู่ต่ำแต่สิ่งที่เยอะคืออะไรป่ะคือความกว้างของแฮนด์กว้างมากกว้างจนผมรู้สึกว่าถ้าความสูงขนาดนี้เอาให้มันแคบกว่านี้อีกหน่อยได้มั้งคือถ้าจะกว้างขนาดนี้นะแฮนด์ให้มันสูงกว่านี้อีกหน่อยน่าจะทะมัดทะแมงกว่าแต่ตอนนี้คือกลายเป็นว่าท่าขี่เนี่ยผมรู้สึกติดอยู่นิดนึงแหละว่าตรงที่ว่าแฮนเดิลเนี่ยเขากว้างถามว่าดีไม่ดีนะมันดีต่อการควบคุมแหละแต่ว่ามันกว้างแล้วมันอยู่ต่ำไปหน่อยไงคือถ้ากว้างแล้วสูงขึ้นมาอีกนิดนึงมันน่าจะขี่ได้สบายกว่านี้ตอนนี้มันเลยกลายเป็นเวลาขี่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นท่าที่เท้าก็อยู่ด้านหน้าแล้วเราก็ก้มลงไปจับแฮนด์ที่อยู่ค่อนไปด้านหน้านะครับมันก็จะดูแบบท่าหมอบๆนิดๆนะครับมันดูเป็นงั้นไปนะแฮนด์ว่ากว้างแล้วนะครับมีที่กว้างของแฮนด์นี้กระจกครับกระจกมองหลังนะครับรูปทรงนี่แบบโอ้โหโดนใจมากคือเป็นรูปทรงที่เคลียร์ที่สุดแล้วนะครับรูปทรงนี้ฐานกว้างนะครับแล้วไม่ต้องแบบฉบเฉี่ยวมากเป็นทรงที่ให้พื้นที่ในการรับภาพได้กว้างแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงและกว้างกว่าแฮนเดิลบาร์นี่คือข้อดีก็คือเราสามารถที่จะมองภาพผ่านกระจกได้เคลียร์และได้พื้นที่ในการมองภาพด้านหลังเยอะความสั่นสะเทือนรบกวนต่ำนะครับเป็นสเปคของกระจกที่ผมว่าโอเคมากๆจะติดอยู่หน่อยนึงสำหรับคนที่ใช้ในเมืองก็คือด้วยความที่มันกว้างกว่าแฮนเดิลนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นส่วนที่กว้างที่สุดของตัวรถไปนะครับไม่เป็นไรถ้าแลกกับประโยชน์ที่ได้ผมว่ามันคุ้มนะเราเหมือนมีตาหลังที่มันใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับมิเตอร์ครับมิเตอร์ก็จะเป็นดิจิตอล LCD นะครับซึ่งก็จะมีไฟพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับซึ่งจะโชว์ให้เราเห็นเนี่ยตอนเวลาค่ำเท่านั้นนะครับดูหน้าจอของ Suzuki Next Crossover นะครับปาบเข้าไปหน้าจอเนี่ยไฟแบ็คไลท์เขาจะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยแดงส้มๆนะครับถ้ากลางคืนจะเห็นชัดกลางวันมันก็สว่างแหละแต่ว่าแสงอาทิตย์มันสว่างกว่าเนาะมันก็เลยไม่เห็นเป็นหน้าจอแบบ LCD นะครับเรียบง่ายตัวหนังสือใหญ่มองชัดมองเห็นไวไม่เยอะไม่รกนะครับตัวใหญ่ๆนี่อันนี้ความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับด้านขวาจะเป็นสเกลน้ำมันนะด้านซ้ายจะเป็นมัลติมิเตอร์นะครับช่องนี้มัลติมิเตอร์นะส่วนนี้เป็นนาฬิกานะครับแล้วก็นี่มีเตือนด้วยนะ Oil Change นะครับเตือนให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็มันจะมีปุ่มควบคุมนะครับจะมี2ปุ่มนั่นเองคือปุ่มเซลล์ด้านซ้ายเอาไว้เลือกและปุ่ม Adjust ด้านขวาเอาไว้เปลี่ยนแปลงลองกดดูนะปุ่มเซลล์กดตึ้งนะมันจะมาที่12โวลต์แบตเตอรี่นะครับเพราะว่าเป็นรถหัวฉีดนะแบตเตอรี่สำคัญมากปึ๊บอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นระยะทางสะสมรวมนะครับกดครั้งหนึ่งเป็นทริป A ครับและอีกครั้งหนึ่งเป็นทริป B ซึ่งแบบว้าวนะคือรถไซส์นี้ขนาดนี้ให้ทริปมา2ทริปนี่ถือว่าเพอร์เฟกต์นะครับแล้วก็ถ้าเราจะรีเซ็ตนะครับในเรื่องของทริปมิเตอร์นะให้มากดค้างที่ Adjust นะครับปุ่มขวากดค้างไว้นะกด1 2 3 4ประมาณนั้นประมาณนับ3นับ4นี่แหละมันก็จะรีเซ็ตเป็น0นะครับซึ่งน่าจะเป็นค่าเดียวนะที่รีเซ็ตได้นะครับชอบมากๆตรงที่เขาให้ตัวหนังสือในการแสดงผลมามีขนาดที่ใหญ่พอที่จะไม่ต้องเพ่งเลยนะครับแค่ละสายตาจากถนนมามองปั๊บเดียวนะครับก็สามารถที่จะอ่านค่าได้แล้วนะครับอันนี้สะดวกมากๆครับทีนี้เรามาดูที่อุปกรณ์รอบๆตัวรถกันบ้างความเป็น crossover เนี่ยมันจะต้องแบบมีอุปกรณ์อะไรที่แตกต่างบ้างแหละไม่งั้นมันจะโอ้โหมันรุ่นธรรมดาแล้วจะมาใส่ตัวหนังสือไม่ได้นะครับมีอะไรบ้างที่รองรับความเป็น crossover นะครับเท่าที่ผมเห็นนะก็จะมีนี่ที่ด้านล่างของท่อไอเสียจริงๆมันคือด้านข้างนะตอนแรกผมนึกว่ามันกันจากด้านล่างไม่ใช่มันจะมีเหล็กอยู่เส้นหนึ่งนะครับป้องกันการกระแทกของท่อไอเสียจากด้านข้างนะครับซึ่งท่อไอเสียก็มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับด้านล่างของตัวรถเนี่ยก็จะมีเป็นชิ้นพลาสติกป้องกันอยู่
เต็มผืนเลยคือในเรื่องของที่มันจะขัดตานิดนึงกับการเป็น cross over หน่อยแต่อย่างว่ามัน cross over นะมันไม่ใช่ออฟโรดเนาะคือล้อครับล้อเป็นอลูมิเนียมอลลอยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากันนะที่ด้านหน้าและด้านหลังคือ14นิ้วนะครับยางเป็นยางขนาด80/90 14ที่ล้อหน้าส่วนล้อหลังใช้ใหญ่ขึ้นมาอีกเบอร์นึง90/90 14ซึ่งยางที่ใช้เนี่ยเป็นรูปแบบดอกยางแบบที่เรียกว่าเซมิบล็อกนะครับก็คือจะเป็นดอกที่มีบล็อกกว้างๆนั่นคือดอกใหญ่ดอกกว้างนะร่องลึกประมาณหนึ่งนะครับเป็นยางแบบออนออฟกึ่งเหมือนที่พวกรถแอดเวนเจอร์เขาใส่กันนะครับส่วนไฟอุปกรณ์ไฟส่องสว่างนะครับก็จะเป็นไฟแบบหลอดทั้งคันเลยนะครับยังไม่มีคำว่า LED มาอยู่ในรถคันนี้ข้อดีคืออะไรที่ผมเห็นเลยคือรถที่เป็นแนว crossover เนี่ยหรือกลุ่มที่ต้องการรถแนว crossover ไปใช้งานเนี่ยคงต้องการรถที่มันลุยได้สมบุกสมบันกว่าออโตเมติกทั่วไปซึ่งลักษณะของการลุยสมบุกสมบันเนี่ยน่าจะเอาไปใช้ในพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลจากตัวเมืองนะครับแล้วก็การใช้อะไหล่ที่มันหาซื้อที่ไหนก็ได้เปลี่ยนได้ง่ายทำได้เองเนี่ยมันเป็นอะไรที่สะดวกที่สุดแล้วและที่ตามมาด้วยอีกอย่างนึงคือมันประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงแน่นอนครับซึ่งไฟเลี้ยวทั้ง4ดวงเนี่ยก็จะบิวอินอยู่ในโคมอยู่ในตัวรถนะครับไม่มียื่นออกมานะส่วนไฟท้ายมีขนาดใหญ่สังเกตเห็นได้ชัดเจนง่ายดายมากและไฟหน้านะครับต่อให้เป็นไฟแสงสีเหลืองส้มแต่ความสว่างของเขาเนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีรวมไปถึงจุดตกของแสงทั้งไฟต่ำและไฟสูงด้วยนะครับนี่คือไฟต่ำนะครับไฟต่ำนะแสงจริงมันจะเป็นแสงออกสีเหลืองนะครับสีเหลืองฮาโลเจนนะไม่ได้เป็นแสงสีขาวนะครับไฟสูงไกลมากแต่ไม่ได้พุ่งจนลอยนะยังยิงกดพื้นอยู่นะครับจนถึงช่วงปลายของแสงเลยส่วนไฟต่ำนะครับก็อยู่ในระยะสายตาพอดีนะครับขี่สักประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมองทันมองได้นะครับแล้วถ้าปิดสวิตช์กุญแจเพื่อดับเครื่องไฟหน้าก็จะดับลงเช่นกันครับแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมมีความประทับใจมากๆกับ Suzuki Next Crossover นั่นคือเรื่องของกันสะเทือนครับในรถจักรยานยนต์แบบออโตเมติกที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าช็อคอัพหน้าเทเลสโคปิกที่จับอยู่กับแผงคอล่างเท่านั้นนะครับส่วนชุดบนแฮนเดิลเนี่ยก็จะแยกจับต่างหากนะก็ดูธรรมดานะไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆคือกันสะเทือนหลังครับเป็นกันสะเทือนหลังเดี่ยวนะครับที่ติดตั้งอยู่ด้านซ้ายของตัวรถที่เป็นแบบโปรเกรสซีฟเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ได้โปรเกรสซีฟแค่ชื่อเรียกเพราะผมสัมผัสได้ว่ามันมีสโตปการทำงานที่ยอดเยี่ยมในบรรดารถออโตเมติกด้วยกันนะครับข้างหน้าเนี่ยปกติแล้วมันจะนิ่มเป็นปกติแล้วรถรุ่นไหนก็คล้ายๆกันนะแต่ด้านหลังนะครับด้านหลังเน้นๆเลยนะตึงนะกดแล้วรู้สึกตึงนะแต่เวลาขี่จริงมันแน่นและมันมีระยะยุบที่มากพอให้คุณรู้สึกว่าเราสามารถที่จะขับขี่ผ่านลูกกระโดดในหมู่บ้านผ่านหินก้อนเล็กๆน้อยๆผ่านร่องน้ำได้โดยที่มันไม่ดีดรถกลับขึ้นมาอันนี้คนที่ใช้ออโตเมติกอยู่น่าจะเข้าใจคือส่วนใหญ่อะโชคของรถออโตเมติกเนี่ยเขาจะมีระยะยุบที่น้อยนะครับแล้วก็พอระยะยุบน้อยเนี่ยการเซตเรื่องค่าความนุ่มเนี่ยมันจะทำได้จำกัดฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะต้องข้ามผ่านอุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดที่ทำให้เราต้องลดความเร็วของรถลงนะครับถ้าฝืนยังขี่ชนเข้าไปเลยเนี่ยมันจะกระแทกและแรงมากถึงขนาดทำให้รถเด้งท้ายลอยแต่ใน Suzuki Next ครับอาการนั้นเกิดขึ้นได้ยากมากเพราะมันมีสโตรกในการยุบตัวรับแรงกระแทกที่มากและมันยังทำงานได้อย่างนุ่มนวลด้วยคือความรู้สึกผมอะรู้สึกว่าการจัดชุดกันสะเทือนเนี่ยมันไปคล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์วางกลางเข้าไปแล้วนะคำว่ายูนิตสวิงที่ทำให้ท้ายทื่อที่เราเจอกับรถออโตเมติกในหลายๆรุ่นเนี่ยมันหายไปจากรุ่น Next Crossover ครับความรู้สึกในการบังคับขับขี่มันคล้ายๆกับรถจักรยานยนต์ที่มีเครื่องวางกลางเลยมันเหมือนกับรถที่ใช้สวิงอาร์มปกติเลยเราขี่ได้แบบนั้นเลยนะครับ
ส่วนในเรื่องความปลอดภัยของระบบเบรกนั้นนะครับ Suzuki Next Crossover เนี่ยให้มาด้วยดิสเบรกหน้าขนาดเล็กๆน่ารักนะครับแต่ว่าได้ปั๊มล่างและปั๊มบนเป็นของนิชชินนะครับเรื่องประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยคือเขามีแบรนด์เป็นตัวการันตีแล้วต่อให้มันตัวเล็กจิ๋วเนี่ยแต่มันก็เหมาะสมดีกับเรื่องของสเปคขนาดวงล้ออะไรนะครับจากเท่าที่ได้ใช้งานมาการทำงานกระชับควบคุมง่ายแล้วก็ฟีลลิ่งในการเบรกบวกกับระยะยุบของช็อคอัพหน้าเนี่ยมันทำให้รู้สึกถึงการทำงานได้อย่างชัดเจนนะครับเป็นเบรกที่สมดุลกับความเร็วนะครับถือว่าให้ความมั่นใจในการเบรกมาได้ในระดับดีเลยทีเดียวนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็ยังเป็นดัมเบรกครับยังใช้ดัมเบรกอยู่และก็ไม่มีในเรื่องของระบบป้องกันล้อล็อกตายนะครับอันนี้ยังต้องระวังสำหรับผู้ใช้ที่ไม่ชำนาญเรื่องเบรกนะครับแต่ข้อดีสำหรับคนที่ขี่ในสไตล์ crossover จริงๆจะรู้ครับว่าการที่เราสามารถล็อกเบรกได้ในทางที่เป็นออฟโรดหรือลงทางดินแล้วเนี่ยบางทีมันมีประโยชน์และมันสามารถที่จะเพิ่มความสนุกในการเล่นกับรถในทางแบบนี้ได้ด้วยนะครับพักเท้าที่ให้มาเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันเป็นพักเท้าที่รองรับท่าขี่แบบท่านั่งนะครับผมลองพยายามยืนดูแล้วด้วยความสูงของมาตรฐานชายไทยอย่างผมเนี่ยผมยืนขี่ด้วยการวางเท้าบนเพลทที่วางเท้าของคนขับก็รู้สึกว่าตัวมันทิ่มไปข้างหน้าเยอะก็จะรู้สึกวิวหน่อยนะครับเพราะว่าตัวมันโยกอยู่บนแฮนเดิลเลยนะครับแต่พอมาลงกลางพักเท้าของคนซ้อนนะครับก็กลายเป็นว่ามันกว้างแล้วก็อยู่สูงมากแล้วข้างขาก็มาโดนสันของไฟลิ่งตรงเนี้ยนะครับทิ่มเอาซึ่งก็ไม่แมทกับการยืนขี่สรุปว่า Suzuki Next Crossover นี่ก็ยังเป็นรถที่ไม่ได้ออกแบบท่าขับขี่มาเผื่อสำหรับการยืนควบคุมท่านั่งขับขี่จะควบคุมได้ดีที่สุดที่เขามั่นใจเรื่องของการออกแบบท่านั่งมาแบบนี้เพราะเขามีดีที่ช่วงล่างทั้งหมดนี้คือความรู้สึกหลังจากที่ได้ทดลองขับขี่ Suzuki Next Crossover ที่ KSL Riding Skill นำมาฝากทุกท่านนะครับพอจะสรุปให้ฟังได้ว่าความประทับใจนี้มันเกินเบอร์ไปเยอะเลยครับเรื่องอะไรที่เด่นมากของ Suzuki Next Crossover รุ่นนี้1ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์อีกส่วนหนึ่งที่ควบคู่กันมาสร้างความประทับใจได้ไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการทำงานของการสะเทือนทั้งหน้าและหลังซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าความเป็น crossover ของ Suzuki Next Crossover เนี่ยมันเป็นของจริงก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมแนะนำว่ามองข้ามไม่ได้สำหรับการใช้งานแบบ crossover หรือการใช้งานในพื้นที่ที่ต้องออกนอกตัวเมืองค่อนไปทางธุรกันดารเข้าไร่เข้าสวนในเรื่องของการไปเที่ยวในพื้นที่ที่สมบุกสมบันด้วยรถที่ขับขี่ง่ายสไตล์ออโตเมติก Suzuki Next Crossover เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ฝากไว้ตรงนี้ครับขอบคุณ Suzuki สำหรับรถจักรยานยนต์ในการทดลองขับขี่และรีวิวครั้งนี้นะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมกันก็สนับสนุนกันได้ง่ายๆด้วยการกด Subscribe ครับกดติดตามเอาไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ส่งให้เพื่อนๆได้ชมเพิ่มการรับรู้ในวงกว้างขึ้นไปว่ายังมีมอเตอร์ไซค์ดีๆที่น่ารู้จักอยู่อีกหนึ่งรุ่นตรงนี้ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่กับวิดีโอหน้าของเรา KSL Riding Skill วันนี้ลาทุกท่านครับสวัสดีครับ